هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، كان داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ومن استهدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يا إخوة المؤمنين، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قد قال الله تبارك وتعالى في الكتاب المنزل: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا الشهداء على الناس وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วทั้งหลาย ขอย้ำเตือนพวกท่านทั้งหลายและตัวผมเองเป็นการเฉพาะให้เรามันสร้างความยำเกรงความตระหนักมั่นในการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้เป็นนิจสินด้วยกับการห่างไกลจากสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามอย่างเด็ดขาดท่านทั้งหลายในบรรดาบทบัญญัติที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสให้มนุษย์น้อมนำมาปฏิบัติในอัลกุรอานนั้นไม่มีสิ่งใดมากไปกว่าการละหมาดอีกแล้วเราจะเห็นได้ว่าการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นถูกระบุแค่บางส่วนในบางสุเราะห์เราจะเห็นได้ว่าการถือศีลอดนั้นถูกระบุเอาไว้ในบางองค์การของบางสุเราะห์แต่การละหมาดนั้นถูกสอดแทรกเอาไว้หลายต่อหลายที่เพื่อที่จะให้มนุษย์ได้ตระหนักมั่นกับการย้ำเตือนในพฤติกรรมในอามัลที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติเป็นสรณะในทุกๆวันเป็นอามัลที่เราต้องปฏิบัติทุกๆวันด้วยเหตุนี้เองการย้ำเตือนจึงจำเป็นจะต้องยิ่งบ่อยขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในอัลกุรอานว่าโอ้เราบรรดาศรัทธาชนเอ๋ยยาอัยยูฮัลลดีนอามานุรุกะอูพวกท่านทั้งหลายจงทำการรุกูอ์วัสจุดูและจงทำการสุญูดท่านทั้งหลายท่ามกลางภาวะที่เราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงและความเป็นไปของโลกท่ามกลางโรคระบาดที่กำลังรุนแรงและคืบคลานครอบคลุมอาณาจักรของโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะนำพามนุษย์อย่างเราตัวเล็กๆอย่างเราคนต่ำต้อยอย่างเราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากไปกว่าการสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้วอักรบุมายะกูนุมาบัยนัลอับมาบัยนัลรับวะอับดิฮิวะฮุวะซาจิดสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดสถานภาพที่อยู่ใกล้ที่สุดระหว่างพระผู้เป็นเจ้ามายะกูนุรับมินอับดิฮิกับบ่าวของเขาวะฮุวะซาจิดก็คือการที่บ่าวของเขาอยู่ในสภาพแห่งการสุญูดใช่แล้วการสุญูดคือการชุกรต่อองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้เองจึงมีการสุญูดประเภทหนึ่งที่เรียกว่าสุญูดุชชุกรีโดยมีหะดีษรายงานจากท่านอับดุลรอฮ์มานบุตรของอัฟว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหายไปพวกเราหาท่านรอซูลไม่เจอไม่ว่าจะที่ใดในนครมะดีนะห์พวกเราหาท่านนบีไม่เจอเราซอฮาบะห์ร้อนใจมากจึงออกตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านอับดุลรอฮ์มานบุตรของอัฟได้เล่าว่าท่านได้เห็นฟาวะจัดตุฮูวะฮุวะซาจิดฉันได้ไปพบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านสุญูดที่ไหนฟีฮาริชัมส์อะลัลรัมท่ามกลางแดดที่ร้อนจัดท่ามกลางเม็ดทรายกลางทะเลทรายนอกตัวเมืองมะดีนะห์ฟาตอละ
อะลัยฟะตาลสุญูดะฮูท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สุญูดอย่างยาวนานฟะซะนันตุท่านอับดุลรอห์มานบินอัฟบอกว่าฉันคิดว่าท่านกัดกุบิดว่าท่านรอซูลคงจากเราไปแล้วนานมากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สุญูดแล้วก็ลุกขึ้นมาจากการสุญูดเสร็จสิ้นจากการสุญูดของท่านอับดุลรอห์มานบินอัฟได้ถามว่าโอ้ท่านรอซูลพวกเราตามหาท่านรอซูลบอกว่าญิบรีลได้มาด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาบอกกับฉันอัลลอฮฺฝากคำกล่าวมาถึงท่านนบีฝากว่ามันศ็อลลาอะลัยยะมัรเราะตันใครก็ตามที่ศอลาวาตให้กับฉัน1ครั้งศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชเราะห์อัลลอฮ์ก็จะศอลาวาตให้กับผู้ที่ศอลาวาตให้กับท่านรอซูลถึง10ครั้งด้วยกันท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณท่านทั้งหลายเราละหมาดกันมาตั้งแต่เด็กสุญูดคืออะไรเคยตั้งคำถามไหมความหมายจริงๆของคำว่าสุญูดตามหลักภาษานั้นหมายถึงอัตตะซัลลุลวัลขุดูวัลอินกิยาดหมายถึงการตะซัลลุลการนอบน้อมถ่อมตนการสำนึกสำเนียกในกมลสันดานในความรู้สึกว่าเรานั้นเป็นบ่าวที่ต่ำต้อยในขณะที่เอาส่วนที่สูงที่สุดของเราไปแนบชิดกับพื้นที่ต่ำที่สุดตะซัลลุลวัลขุดูและการยอมสิโรราบต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามหลักนิติศาสตร์ความหมายของคำว่าสุญูดหมายถึงวัดอุนจับฮะติอัลอัรฎิบิกัยฟิยะตินมัคซูซะตินกะสุญูดฟิศศอลาห์ก็คือการเอาหน้าผากไปแตะที่พื้นดินด้วยวิธีที่ถูกระบุเอาไว้ด้วยวิธีที่ถูกรู้กันด้วยวิธีที่เฉพาะเจาะจงเช่นการสุญูดในละหมาดและท่านนบีก็บอกว่าการสุญูดนั้นต้องประกอบไปด้วย7อวัยวะที่จะต้องสัมผัสสุญูดหน้าผากหรือจมูกฝ่ามือทั้งสองหัวเข่าทั้งสองปลายเท้าทั้งสองมีหะดีษรายงานจากท่านนบีชัดเจนและท่านทั้งหลายการสุญูดชุกรนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากเราได้สำนึกในเนืมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ข่าวดีที่ได้รับความก้าวหน้าที่ได้รับริสกีที่มีหายจากอาการเจ็บป่วยในเนืมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮามาดแม้นว่าเราจะมานั่งนับวันนี้มัดที่อัลลอฮ์ทรงมอบให้นั้นเราไม่สามารถที่จะขนานับได้การสุญูดชุกรไม่ต้องมีน้ำละหมาดเมื่อใดก็ตามที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเมื่อใดก็ตามที่จะอยากจะขอบคุณก้มลงไปสุญูดเลยตักบิรในครั้งแรกและเงยขึ้นมาไม่จำเป็นต้องตักบิรไม่มีสุนัตให้ตักบิรเมื่อเงยขึ้นมาไม่ต้องให้สลามและนั่นคือมารอติบนั่นคือสถานภาพหนึ่งของการเป็นบ่าวที่ชุกรต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหนือกว่าการกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษที่ได้รายงานโดยท่านซอบบานอบูอับดุลเราะห์มานในหะดีษของท่านอิหม่ามมุสลิมว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะลัยกะบิกัฟเราะติสสุญูดว่าท่านจงสุญูดให้มากสุญูดให้มากท่านนบีบอกว่าไลยัสจุดะอับดุลบ่าวคนหนึ่งเขาจะไม่ได้สุญูดอิลลารอฟะอะฮุลลอฮุดะเราะญะตันนอกจากอัลลอฮ์จะยกสถานภาพของเขาขึ้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์อีกขั้นหนึ่งวะฮัตตะอันฮูและอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะทรงลบมินหูจากเขาขอติอาตันบาปเมื่อเราก้มลงไปสุญูดไม่ใช่แค่นั้นการสุญูดของเราไม่ใช่แค่เอาหน้าผากลงไปแต่พื้นซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาแล้วมันมีนัยยะที่เราจะสื่อระหว่างเรากับอัลลอฮ์เพียงแค่นั้น
มันส่งผลถึงใครมันส่งผลถึงศัตรูตัวฉกาจมีหะดีษรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์ถูกระบุเอาไว้ในหนังสือศอฮีฮ์มุสลิมว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าอิซากะรออัลอับดุอัสซัจดะตะฟะซะจดะเมื่อบ่าวคนหนึ่งได้อ่านองค์การที่เกี่ยวข้องกับการสุญูดหรือที่มีการซะจดะห์ในกรณีสุญูดติลาวะห์อิอ์ตะซะละชัยฏอนวะยับกีเมื่อเขาอ่านถึงตรงนั้นแล้วเขาก้มลงสุญูดชัยฏอนจะถอยห่างและค่ำควรร้องไห้ยาไวลาโอ้ความวิบัติยาไวลีบางริวายัตบอกว่าโอ้ความวิบัติได้เกิดขึ้นกับฉันแล้วอุมิรอิบนุอาดามะบิสสุญูดฟะซะจดะฟะละฮุลญันนะห์ลูกหลานของนบีอาดัมได้ถูกสั่งใช้ให้สุญูดแล้วเขาสุญูดเขาก็ได้สวงสวรรค์วะอุมิรตุและฉันก็ถูกสั่งบิสสุญูดให้ทำการสุญูดฟะอะบัยตุบางริวายัตบอกว่าฟะอัซัยตุฉันได้ทรยศฉันปฏิเสธฟะลิยันนารุและฉันก็ต้องลงนรกท่านทั้งหลายเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกขอบคุณแม้กระทั่งการตื่นนอนของเราก็สามารถก้มลงไปสุญูดได้เลยถ้าหากว่าอยู่ในบ้านไม่ได้ปกปิดเอาเราะห์หรือปิดไม่หมดก็สามารถที่จะทำการสุญูดได้นักวิชาการส่วนใหญ่ได้มีความเห็นว่าอย่างนั้นเนื่องจากเมื่อหัวใจเรารู้สึกขอบคุณเมื่อใดก็ตามเราสามารถที่จะก้มลงสุญูดชุกรสุญูดเพื่อการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อใดก็ตามที่เราได้ขอบคุณกับพระองค์ในสถานภาพที่ใกล้ชิดที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรักเรามากที่สุดเพื่อเป็นการน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของอัลกุรอานยาอัยยูฮัลลาซีนอามานุรุกะอูโอ้เหล่าบรรดาศรัทธาชนเอ๋ยพวกท่านจงรุกวะวัสจุดูจงทำการสุญูดยาอัยยูฮัลลาซีนอามานุรุกะอูวัสจุดูวะอ์บุดูและจงสักการะต่อพระผู้อภิบาลของพวกท่านร็อบบะกุมวัฟอิลุลค็อยรละอัลละกุมตุฟลิฮูนและจงปฏิบัติดีเถิดแต่เพื่อพวกท่านจะได้รับกับชัยชนะทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลิวะลักุมวะซาอิรมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีมاللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذكرنا ومولانا محمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها فصلى عليك الله يا علم الهدى أما بعد يا إخوة المؤمنين أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون أكثروا من الصلاة على حبيب الامتثال لقوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل زمان اللهم وحد بين صفوف المسلمين اللهم وحد بين صفوف المسلمين اللهم ألف بين قلوبنا ووحد بين صفوفنا واجعل كلمة العليا لأمة السيد العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا
وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر.